อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิถูกถูกสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิกราบสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิกราบสักครู่นะคะก็ขอเชิญทุกท่านน้อมกราบพระอาจารย์มหาบุญเลิศนะคะกราบกราบกราบนิมนต์พระอาจารย์แสดงธรรมค่ะนามัตโตรัตนัตยัสสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยขอถวายความเคารพนอบน้อมต่อพ่อแม่ครูประชาจารย์ผู้มีเมตตาการุณสอนสั่งตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ทุกรูปทุกท่านขอความขอถวายความเคารพหลวงพ่อจำชื่อไม่ได้แล้วและขอความเจริญในพระสัทธรรมคำสอนจงบังเกิดมีแด่ญาติธรรมผู้สนใจใคร่ในพระสัทธรรมคำสอนที่องค์สมเด็จพระชินบรทรงตรัสรู้และนำมาเปิดเผยแก่เวนยสัตว์ขอพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติธรรมทุกท่านขอให้ตั้งใจฟังวันนี้ก็มาออกนอกศูนย์ปฏิบัติมาอยู่ที่ยุวพุทธ02ปทุมธานีก็มาช่วยท่านอาจารย์เจ้าคุณคอร์สวันที่21ถึง28เดือนเมษาซึ่งก็ผู้ปฏิบัติก็หลายท่านก็มาช่วยกันวิปัสสนาจารย์5-6ท่านธรรมะที่จะแบ่งปันในวันนี้ก็ยังไม่ได้ตั้งหัวข้อนะก็เอาเป็นส่วนสำคัญและก็จำเป็นสำหรับญาติธรรมซึ่งญาติธรรมวันนี้ก็มี10ท่านมี9ท่านทั้งผู้ที่คุ้นเคยแล้วก็ผู้ที่กำลังศึกษาในธรรมะซึ่งธรรมะที่สำคัญและก็จำเป็นก็คือสิ่งที่เราต้องรู้เห็นได้ณปัจจุบันโดยอย่าลืมปัจจุบันเพราะว่าถ้าลืมปัจจุบันหรือไหลไปในอดีตหรือไปในอนาคตเราก็ไม่เห็นธรรมที่เรียกว่าเป็นปัจจุบันธรรมซึ่งตอนเช้ามืดวันนี้ก็มีญาติธรรมทางเชียงใหม่ท่านถือว่าเป็นนักปฏิบัติแล้วก็รู้จิตของตนจิตเป็นอย่างไรรู้แต่ว่าไม่ยอมเรียกว่าไม่ยอมจิตมันไม่ยอมขอบอกอย่างนั้นจิตไม่ยอมคือรู้ว่ามันบังคับไม่ได้รู้ว่ามันไม่เที่ยงเขารู้ว่าไม่เที่ยงรู้ว่าเป็นทุกข์รู้ว่าเป็นอนัตตาโดยบังคับอะไรเขาไม่ได้แต่จิตก็ไม่ยอมเรียกว่าจิตก็ไม่ยอมจนมุมคือจิตก็เถียงอยู่จิตก็ขณะคุยกันเนี่ยจิตก็เถียงคือ
เขาก็พูดเองนะเขาก็เปิดใจคุยกันเป็นชั่วโมงแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาก็มีประสบการณ์ที่มีเนี่ยก็คือได้คุยกับพระเวียดนามท่านบอกว่าให้กลับมาที่ศูนย์กลับมาที่ศูนย์หรือนำจิตกลับบ้านคืออันนี้พระเวียดนามท่านให้แนวแล้วก็ถามว่าถูกไหมอาตมากับผมก็บอกว่าถูกเพราะว่าจริงๆก็คือเราตะเลิดออกไปข้างนอกก็ไม่อาจที่จะรู้เห็นธรรมตามความเป็นจริงได้แต่ถ้ากลับมาณปัจจุบันเนี่ยก็สามารถรู้เห็นธรรมณปัจจุบันได้คือขณะที่คุยบอกว่าให้อยู่ให้กลับมารู้ปัจจุบันแต่เขาก็บอกว่าเขาก็รู้ปัจจุบันแต่ขณะที่รู้ปัจจุบันที่ว่าเนี่ยเขาก็ไหลไปอดีตไปเอาเรื่องอดีตไปหาเหตุหาผลมาอ้างไอ้นี้เรียกว่าเขายังไม่เห็นปัจจุบันก็คุยกันนานคือคุยกันนานเขาก็เห็นจิตว่าจิตเนี่ยมันกลุ่นขณะที่อาตมาบอกว่าให้รู้เฉยๆจิตก็กลุ่นบอกว่าให้รู้ความจริงเฉยๆแค่รู้บอกว่าแค่รู้แล้วจิตมันเถียงว่าก็รู้ไม่ได้แค่รู้เฉยๆเนี่ยไม่ได้รู้เฉยๆไม่ได้มันเถียงอยู่อย่างเนี้ยเถียงจนเป็นเกือบชั่วโมงแล้วทีนี้เขาก็เล่าให้ฟังว่าพระเวียดนามเนี่ยแนะให้นำจิตกลับบ้านอาตมาถามว่านำจิตกลับบ้านนำอย่างไรเขาก็อธิบายไม่ถูกแต่ว่าเขาเข้าใจฟังแล้วเขาเข้าใจว่านำจิตกลับบ้านเป็นอย่างไรแต่ว่าอธิบายไม่ถูกเขาบอกว่าเกิดกับสามีคืออันนี้เอาเรื่องราวของเขามาเพื่อเป็นวิทยาทานนะสามีคือมีเหวี่ยงคือมีแรงไม่ใช่มีเรื่องข้างนอกก็มาเหวี่ยงใส่เขาบอกเหวี่ยงพอเหวี่ยงเขาก็เกิดอารมณ์เรียกว่าขุ่นมัวหรือเป็นปฏิฆะแต่ว่าพอนึกถึงว่านำจิตกลับบ้านเขาก็รู้สึกเฉยๆแล้วก็แก้ปัญหายอมรับในปัญหาของสามีเห็นว่าจิตมันไม่ได้มีความต่อต้านหรือปฏิฆะแต่ว่าสามารถโต้ตอบกับสามีได้ให้สามีได้เบาใจให้กำลังใจประมาณนี้เขาบอกว่าเขาเขาไม่เคยรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนี้ได้โดยมากก็จะเหวี่ยงกลับเพราะว่าสามีเหวี่ยงมาก็เกิดเรียกว่าถ้าสามีเป็นไฟเขาก็เป็นน้ำมันทันทีเขาพูดอย่างนั้นนะสามีเป็นไฟเขาเป็นน้ำมันแต่ครั้งนี้ไม่เป็นครั้งนี้ก็คือสามีเป็นไฟเขาก็เป็นน้ำแล้วว่าชโลมให้สามีได้เย็นใจแล้วก็มีกำลังใจแล้วพอจบเป็นอย่างไรจบแล้วก็เขาไม่รู้ว่ามันอย่างไรอะไรแต่เขารู้ว่ามันมีอาการเหล่านี้แต่ว่าให้เล่าไม่ถูกว่าอาการตรงนั้นเป็นอย่างไรที่นำจิตมาบ้านนำจิตมากลับมาบ้านหรือกลับมาที่ศูนย์นั่นแหละกลับมาที่ศูนย์คือข้างนอกเนี่ยทำงานแต่ว่าข้างในเขานิ่งสงบเขารู้เช่นนั้นแต่ว่าเขาเห็นครั้งนั้นแล้วก็นานแล้วแล้วก็เคยครั้งหนึ่งไปธุดงค์เขาเล่าว่าไปธุดงค์แล้ว ก็มันเกิดความทุกข์ทรมานสารพัดนะเขาก็พยายามใช้ทุกวิถีทางที่ทำมันทำอะไรไม่ได้แล้วก็พูดในใจคืออันนี้ขออภัยเป็นอาจจะคำหยาบแต่ว่ามันเป็นความจริงเขาพูดในใจว่าช่างแม่ประมาณนี้แล้วจิตมันก็หยุดเองแล้วก็สงบหายเงียบไปเลยคือเขาเห็นแล้วว่าอ๋อ
มันมีมันมีที่หลบภัยอยู่ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามันไปได้ยังไงเพราะว่าตอนนั้นไม่ได้จงใจ ไม่ได้จงใจที่จะละหรือวาง แต่มันวางของเขาเอง พอทำอะไรไม่ได้ก็คือวางก็คือช่างภาษาเราก็คือช่างเขาทีนี้จิตก็สงบแล้วก็เขาได้ประสบการณ์เหล่านี้แต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่าจริงๆมันก็สิ่งที่เขาเรียนรู้เนี่ยคือความเป็นจริงที่ว่าทุกคนสามารถสัมผัสได้ แล้วก็เขาก็ถามว่าแล้วโยมจะวางจิตอย่างไรโยมจะปฏิบัติอย่างไรอาตมาก็บอกว่าจริงๆตอนเนี้ยโยมรู้สึกอย่างไรอยู่อ่าเขาก็บอกว่าก็ก็กลุ่นอยู่กลุ่นอยู่เพราะอะไรเพราะที่อาตมาบอกว่าให้รู้เนี่ยเขาไม่ยอมรับจิตมันต่อต้านมันกลุ่นอยู่ แล้วกลุ่นแล้วเป็นอย่างไรแต่มาถามว่ามันเป็นอย่างไรต่อกลุ่นแล้วมันก็ซาลงแล้วก็หายไปอาตมาก็พยายามชี้ตรงเนี้ยชี้ว่าแท้จริงแล้วมันมีความเกิดขึ้นหรือปรากฏการณ์เกิดขึ้นแล้วผลสุดท้ายปรากฏการณ์นั้นก็ดับแล้วดับหายไปเหลืออะไร เขาก็บอกว่ามันก็ไปคิดอีกอาตมาก็บอกว่าก่อนที่จะไปคิดมันมีอะไรไหมเขาก็เริ่มเห็นว่าอ๋อแล้วโยมจะวางจิตอย่างไรอาตมาก็บอกว่าก็ขนาดที่มันดับเนี่ยมันมีอะไรต่อมามันมีอะไรก่อนที่จะไปเรื่องใหม่มันมีอะไรเขาก็เห็นตรงหน้าอ๋อคือจริงๆมันมีเรื่องราวต่างๆได้แต่ว่าจิตที่สงบก็สงบอยู่เขาเห็นตรงนี้เห็นแล้วเขาก็จากที่ขุ่นเคืองหรือขัดใจหรือปฏิฆะอาตมาก็ลดลงแล้วก็เห็นอ๋อแท้จริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาเคยเห็นเนี่ยเขาก็สามารถเห็นได้ตอนนี้ก็เห็นได้ว่าขณะที่มีความกลุ่นก็ความกลุ่นหายไปก็ไม่มีอะไรเขาไม่เขาเห็นว่ามันไม่มีอะไรก็เหมือนกับตอนที่ว่าเขาเขาเรียกว่าปะทะกับสามีแต่ว่าปะทะครั้งนั้นก็ปะทะด้วยความสงบแล้วก็เป็นกำลังใจสามีโดยเห็นแล้วว่าขณะที่ข้างนอกทำงานแต่ข้างในก็สงบได้โดยแยกกันเขาเห็นแล้วก็นึกตรงนั้นออกเขาก็เห็นว่าอ๋อคือสิ่งที่ว่าเขาพยายามตามหาอยู่เนี่ยหรือพยายามที่จะเรียกว่าจะพ้นจากปัญหาเนี่ยไม่ต้องพยายามเพราะอะไร เพราะว่าปัญหาก็คือปัญหาแต่ว่าสิ่งที่ไม่เป็นอย่างที่เขาคิดเขาเขามีอยู่แล้วความเป็นจริงก็คือมีอยู่แล้วในความไม่เป็นอะไรความว่างหรือความไม่เป็นอะไรเลยซึ่งไม่ใช่สร้างขึ้นแต่เป็นเองเขาเห็นตรงนี้เขาก็อ๋อแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ขอขมาขอบคุณแล้วก็ขอขมา คือตอนที่คุยตอนแรกเนี่ยเขาก็ไม่ยอมรับแล้วก็พยายามบอกว่าอยากจะให้ยุติการสนทนาเพราะว่าพอสนทนาแล้วอาตมาก็บอกว่าให้รู้เฉยๆยิ่งบอกเขาก็ยิ่งกลุ่นยิ่งขึ้นคือเขาอยากจะยุติอาตมาก็พยายามบอกว่าอย่าหลบมุมอย่าหนีไปไหนเพราะว่าเขาก็เคยปฏิบัติอานาปานสติพอ พอถ้ามันไม่มีอะไรที่ช่วยได้เขาก็หนีเลยหนีไปอยู่กับลมเลยและอาตมาก็บอกว่าครั้งนี้ก็ก็หนีไปสิหนีไปแต่ให้รู้ก็บอกว่าหนีไม่ได้เกิดถ้าเราไปห้ามไปห้ามก็เหมือนยุแต่ถ้าถ้าเรียกว่าปล่อยตามใจก็คือถ้าเขาคิดจะหนีก็บอกเลยว่าให้หนีคิดจะหลบก็บอกเลยว่าให้หลบแต่ผลสุดท้ายเขาหนีไม่ได้หลบไม่ได้เพราะว่าเอ่อาการของจิตประจักษ์ชัดเขาเห็นอาการต่างๆมากมายอาตมาก็นึกว่าโยมท่านเนี้ยเขาก็มีบุญมากที่ว่าสามารถเห็นจิตของตนเองได้แต่ว่าเขาไม่รู้ว่ามันจะอิสระ
จากอาการเหล่านี้ได้ไง เพราะว่าเขาเข้าไปจมอยู่ในอาการ เขาไม่ยอมถอนออกมาเป็นแค่ผู้รู้อยู่เฉยๆเพราะนั้นพอเขาตื่นรู้ขึ้นมาเขาก็เลยเข้าใจว่าสิ่งที่อาตมาพยายามชี้เนี่ย จริงๆแล้วเขาก็เคยเห็นในอาการนี้ว่ามันแยกกันระหว่างสังขารคืออาตมาก็บอกว่าสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์หรือเป็นคำพูดหรือการแก้ปัญหาอะไรเนี่ยเป็นเรื่องของสังขารแต่ว่าจิตในขณะที่อ่าทางสังขารธรรมานเนี่ยจิตเป็นอย่างไรเขาก็บอกว่าจิตไม่ได้เป็นอะไรจิตเขาก็สงบว่างอยู่มันแยกกัน เขาเห็นอย่างนี้แล้วก็เข้าใจว่านี่คือใช่เขาสามารถอิสระได้โดยไม่ต้องไปห้ามอะไรสักอย่างไม่ต้องไปเอ่อเรียกว่าหนีหรือห้ามอะไรสักอย่างหนึ่งคืออะไรที่เกิดก็เกิดแต่ว่าสิ่งที่เขาเห็นแล้วว่าไม่ต้องไปทำอะไรหรือทำอะไรไม่ได้ก็คือเรื่องของสังขารส่วนวิสังขารคือความสงบเนี่ยความสงบจากทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่สงบเพราะทำแต่สงบอยู่แล้วสงบด้วยสภาวะลักษณะที่เรียกว่าสันติลักษณะสงบอย่างนี้เป็นการสงบโดยไม่มีการปรุงแต่งอะไรได้เพราะว่าเขาสงบโดยธรรมชาติไม่มีการเกิดหรือดับเขาเห็นอาการนี้อาตมาก็บอกว่าเห็นแต่ว่าไม่ต้องไปยึดเพราะยึดไม่ได้สังขารที่เป็นไปเนี่ยก็ไม่ยึดวิสังขารหรือสภาพที่พ้นจากสังขารก็ไม่ยึดเพราะว่ายึดไม่ได้คือเขาก็เห็นเองเรียกว่าเห็นเองทั้งสองอย่างทำให้เขาสงบได้เขาก็บอกว่าเข้าใจแล้วเพราะนั้นเมื่อเข้าใจแล้วก็ยุติการสนทนาด้วยเวลาชั่วโมงกว่าเพราะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเขามีบุญเพราะว่าเขามีสภาวะของเขาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าไม่มีใครชี้ให้เห็นว่าแท้จริงอ่ะไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปยุ่งอะไรให้ยากหรือไม่ต้องไปหนีในขณะที่เขาโกรธเนี่ยหรือโทสะหรือปฏิฆะเนี่ยก็ไม่ต้องหนีเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นแค่อารมณ์ที่ถูกรู้เท่านั้นแต่ไม่จำเป็นต้องไปหนีหรือทำอะไรก็แค่รู้เฉยๆแต่การที่จะบอกหรือชี้ให้เห็นตามความจริงได้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากเพราะว่าหลายท่านไม่หยุดกับปัจจุบันหรือไม่รู้กับความเป็นจริงณปัจจุบันนั้นมันก็เลยยากเพราะนั้นถ้าหันกลับมาเห็นโดยแท้ๆเนี่ยมันจะเรียกว่ายุติได้คือจิตมันจะยอมคือเขาก็เล่าว่าเขาก็เห็นปฏิจจสมุปบาทนะเห็นอย่างนั้นอย่างนี้อาตมาก็ฟังแล้วก็รู้ว่าที่เขาเห็นน่ะมันเป็นการเห็นโดยไม่ใช่เห็นโดยปัจจุบันเป็นการเรียกว่ามีความคิดหรือมีความจำเข้ามาผสมไม่ใช่ว่าเห็นโดยตรงแท้เพราะนั้นการเห็นโดยตรงแท้ก็คือไม่มีความคิดหรือความจำอะไรมาเข้ามาเป็นการเห็นโดยแท้การเห็นโดยแท้เนี่ยจิตยอมได้หรือยุติได้แต่ถ้าไม่เห็นอย่างนี้จิตไม่ยอมจิตมันดื้อเขาก็เห็นว่าจิตมันดื้อเขาเห็นว่าจิตมันดื้อเพราะนั้นการเห็นอย่างเนี้ยเรียกว่าเห็นโดยทั้งสิ้นสังขารก็เห็นว่าเป็นอย่างนี้อาตมาก็บอกว่ามันเที่ยงไหมคือเหมือนเดิมไหมเขาก็เห็นว่ามันไม่เหมือนเดิมทนอยู่สภาพเดิมได้ไหมไม่ได้แล้วบังคับเขาได้ไหมบังคับหรือสั่งเขาได้ไหมก็ไม่ได้เขาก็เห็นแล้วมันจะทำอย่างไรก็บอกว่าให้แค่รู้เท่านั้นแต่ว่ามันไม่ยอมเพราะอะไรเพราะความเคยชินมันบอกว่ารู้เฉยๆไม่ได้แล้วรู้เฉยๆแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นคือมันทั้งหมดมันมีความคิดต่อต้านมันไม่ยอมเห็นเพราะนั้นการที่จะรู้เห็นตามความเป็นจริงรู้เห็นตามความจริงได้เนี่ยก็คือกลับมาอยู่ปัจจุบันรู้ก็คือสติ
ตรงนี้ก็ได้ฟังหลวงพ่อวัดนาหลวงหลวงพ่อวัดนาหลวงได้ได้เฉลยคำนี้ก็ใช้อยู่บ่อยคำว่ารู้เห็นตามความจริงรู้คืออะไรรู้คือสติเห็นคืออะไรคือปัญญาเพราะนั้นพรั่งพร้อมด้วยสติแล้วก็ปัญญาสติคือความระลึกรู้แต่ว่าตัดสั้นก็แค่รู้เพราะนั้นรู้ก็คือสติและทำไมไม่จบแค่สติถึงต้องเห็นเพราะว่าเห็นคือปัญญาเนี่ยมันประจักษ์ชัดในความเป็นจริงนั้นมันถึงจะเรียกว่าสมบูรณ์พร้อมเพราะนั้นแค่รู้เนี่ยแค่รู้ที่ว่าโดยมีสติระลึกเนี่ยมันไม่พอมันต้องเห็นในอาการทุกอย่างที่เป็นปัจจุบันถ้าเห็นได้อย่างเนี้ยมันสามารถอ๋อได้สามารถยุติได้สามารถยอมได้เพราะนั้นเราทั้งหลายญาติธรรมทั้งหลาย ถ้าประสงค์ธรรมที่ไม่เนิ่นช้าก็กลับมารู้เห็นตามความเป็นจริงโดยไม่ไหลไปอดีตก็คือไม่เอาความรู้หรือเอาอะไรมาเทียบเคียงก็คือรู้ตรงหน้าเลยถ้าเอาความรู้เอาความจำมามันไม่ใช่เป็นปัญญาแจ้งแต่เป็นปัญญาจำซึ่งการที่ใช้ปัญญาสัญญาหรือปัญญาจำเนี่ยมันแก้ไม่ได้มันละไม่ได้หรือมันถอดถอนอ่าเรียกว่าในส่วนตัวสำคัญคืออวิชชาไม่ได้เพราะอะไรมันยังเจือด้วยความจำอยู่เพราะนั้นการที่เห็นแจ้งตามความจริงเนี่ยไม่มีการใช้ความจำแต่เป็นการประจักษ์หรือสัมผัสกับความเป็นจริงโดยไม่ต้องคิดหรือไม่ต้องนึกอะไรก็เรียกว่าสัมผัสสิ่งนั้นจริงๆถึงจะสามารถทำให้จิตยอมได้เพราะโดยอำนาจของจิตเนี่ยเขาไม่ยอมจนมุมแต่ถ้าไปไม่ถูกแล้วไปไม่ได้แล้วเพราะถูกสกัดอยู่ทุกทางเนี่ยคือขณะที่คุยอาตมาก็พยายามสกัดแต่เขาก็ยังมีทางออกแต่พอผลสุดท้ายเหตุปัจจัยพร้อมเขาก็บอกว่าอ๋อเข้าใจแล้วคือถ้าอ๋อเข้าใจแล้วมันไม่มีเหตุผลอื่นแล้วเกิดที่รู้ได้ว่าเขาเห็นจริงเพราะว่าต่างจากการก่อนมันบอกว่ารู้นะแต่ว่ามันยังหาเหตุผลหรือหาอะไรมาอ้างได้อยู่มันยังมีคำพูดได้อยู่แต่พอเห็นจริงๆมันหมดคำพูดหรือว่ายอมไม่มีคำพูดอะไรอีกก็คือยอมรับแล้วก็สาธุแค่นั้นเองเพราะนั้นการที่จะรู้เห็นตามความจริงเนี่ยคือต้องกลับมาที่ปัจจุบันจริงๆแต่ถ้ายังใช้ความคิดอยู่ถ้ายังใช้ความรู้เก่าอยู่ไม่ได้ต้องเอาความรู้ที่ที่ใหม่ที่เผชิญหน้าอยู่กับความเป็นจริงเนี่ยรู้อย่างไรก็อย่างนั้นยอมรับความเป็นจริงเพราะนั้นยอมรับความเป็นจริงเนี่ยก็จะเห็นธรรมได้อดีตเป็นธรรมเมาอนาคตเป็นธรรมเมาก็คือไม่แท้มันหลงแต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นธรรมมาคือธรรมแท้เป็นปัจจุบันธรรมเป็นธรรมแท้เพราะนั้นพระธรรมแท้อยู่แค่ปัจจุบันถ้าไหลไปอดีตหรือไปเอาเรื่องอดีตหรืออนาคตเรียกว่าไม่เห็นมันก็ไม่ยอมจิตมันไม่ยอมมันก็มีการปรุงแต่งได้อยู่มีการปรุงแต่งต่อได้อีกเพราะนั้นก็ให้ญาติธรรมเข้าใจตามนี้ว่าแท้จริงเรื่องที่ไม่ยากก็ถ้าเข้าใจตามความจริงแต่ว่าที่ยากเพราะว่าไม่ยอมรับตามความเป็นจริงว่ามันเป็นอยู่แค่นี้เป็นอยู่อย่างนี้เองซึ่งทำอย่างอื่นไม่ได้ก็แค่รู้หรือรู้สึกเฉยๆรู้สึกตามความเป็นจริงเฉยๆไม่มีต่อรู้แล้วก็จบเท่านั้นเองก็คิดว่าการให้ธรรมะในช่วงนี้ก็สมควรแก่กาลเวลาที่เหลือ
ญาติธรรมทั้งหลายก็สามารถถามหรือสามารถสนทนาธรรมสืบต่อไปได้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ท่านที่เข้ามาใหม่สาธุท่านใดมีข้อสงสัยตั้งปัญหาถามขึ้นมาได้นะโยมต้นฟังอยู่ไหมหนอ ฟังอยู่ครับพระอาจารย์ มีคำถามข้องใจอะไรบ้าง พระอาจารย์ครับ ที่บอกว่าการเจริญเจริญมรรคนะครับ ของพระอาจารย์ ก็คืออ่าสมถะกับวิปัสสนาเนี่ยต้องคู่กันใช่ไหมครับพระอาจารย์เราจึงจะอันนี้คือถูกแล้วใช่ไหมครับพระอาจารย์ ใช่ คือสมถะและวิปัสสนาไปด้วยกัน เพราะว่ามรรคจะสมบูรณ์ได้ เพราะมีความพรั่งพร้อมทั้งสัมมาสมาธิและก็สัมมาทิฏฐิสัมมาสมาธิก็คือในส่วนของความตั้งมั่นของจิต และส่วนสัมมาทิฏฐิก็คือความเห็นตามความเป็นจริง ก็คือปัญญาต้องช่วยกัน จิตถ้าไม่ตั้งมั่น จิตถ้าไม่เป็นสมาธิ จะเกิดปัญญาไม่ได้ ไม่อาจเกิดได้ คือไอ้นี้ใครจะเถียงอย่างไรก็เถียง แต่ว่าความเป็นจริง จิตถ้าไม่ตั้งมั่นอยู่ปัจจุบันจะเห็นความจริงไม่ได้ ก็คือเมื่อกี้ก็พูดแล้ว เน้นปัจจุบัน เพราะนั้นเมื่อเห็นตามความจริงณปัจจุบันเนี่ยต้องมีสมาธิที่ตั้งมั่นคือไม่ไหล เป็นเอกคตาจิต ก็คือจิตเป็นหนึ่งอยู่ แล้วก็เอกคตารมณ์มีอารมณ์เป็นเดียวอยู่ ก็คือมีจิตเดียว ก็คือจิตเป็นเอกคตาจิต แล้วก็มีอารมณ์เดียวที่รู้สึกอยู่ณปัจจุบันนั้น เพราะนั้นถ้าไหลไปเนี่ย มันก็เรียกว่าเลยจิตที่ตั้งมั่นณปัจจุบันไป มันก็เลยไม่เห็น ซึ่งโดยมากเข้าใจว่าเป็นผู้ปฏิบัติ แต่โดยมากก็ไหลบางทีก็ฟุ้งโดยไม่รู้ว่าฟุ้งด้วยซ้ำเขาก็บอกว่าไม่ได้ฟุ้งเราก็บอกว่าฟุ้งอยู่เนี่ย เห็นไหมเขาบอกว่าไม่ได้ฟุ้งเพราะเขาไม่เห็นปัจจุบันเขาก็เลยเถียงก็คืออะไรกิเลสมันเถียงว่าไม่ได้ฟุ้งแท้จริงก็ฟุ้งอยู่ประมาณนั้นสาธุครับพระอาจารย์ คือแค่เราฟุ้งเราก็รู้ว่าฟุ้งนะครับพระอาจารย์นะใช่ไหมครับใช่ เหมือนที่เรานั่งสมาธิ คือ เรานั่งสมาธิเหมือนก็เราก็รู้ว่าจิตเราไปที่อื่นแล้วเราก็ดึงกลับมาเราก็รู้ว่ามันไหลไปแล้ว แล้วก็ดึงกลับมาใช่ไหมครับ จ พระอาจา ริ รงย์ ๆถ้าเรียกว่าดึงก็ไม่ใช่ ไม่ได้ดึง ครับ ก็คือ ครับ รู้เท่าทัน ไม่ดึงไม่ดัน รู้เท่าทันความเป็นจริง ก็คือมัน แค่รู้ คิด ปัจ ออ จุ ก บั ไป น ก็ถูกต้องก็คือรู้ว่าคิด การรู้ว่าคิดเนี่ย แสดงว่าจิตรู้ทันปัจจุบันไหม รู้ครับพระอาจารย์ สาธุ รู้ใช่ไหมครับสาธุครับอาจารย์เข้าใจแล้วครับ โยมสาธุ หลวงพ่อวิรยุทธ์ใช่ไหม หลวงพ่อมีอะไรเพิ่มเติมเสริมบ้างไหมหนอ โอ้ไม่มีครับขอบคุณครับ สาธุครับคุณแม่ชีตะอิ่ง น้อมกราบพระอาจารย์กับหลวงพ่อทุกคนไม่มีอะไรเจ้าค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ สาธุหลวงพ่อคนไกลบ้านหลวงพ่อได้คนไกลบ้านออกไปแล้วท่านอื่นมีข้อสงสัยหรือจะสนทนาก็ได้นะ
อาจารย์โสพลมีอะไรจะคุยบ้างไหมหนอ ก็กราบคารวะครับ ไม่ทราบว่าได้ยินหรือเปล่า สาธุครับ ได้ยินหนอ คือ ได้ลงใต้หรือยัง อ๋อลงแล้วครับลงแล้ว ตอนนี้จาก อ๋อ วัดพระธรรมกายลงมาแล้ว เพราะว่ารับสอง อืม เมือนวัดกลับมาก็ ถ้าเกิดว่าโยมจะมีข้อสงสัยเพิ่มเติมอยู่ ก็อาจจะมีข้อตรงที่ว่า เมื่อเรามีแรงกระตุ้นภายในจากกิเลสแรงๆนะครับ เราจะกำหนดให้รู้ปัจจุบันเลยเนี่ย มักจะทำไม่ได้ อืม อยากขออุบายวิธีที่จะย้อนกลับมาสู่ปัจจุบันขณะเนี่ยในขณะที่เราถูกแรงกระตุ้นแรงๆอย่างเช่นว่ามีคนยั่วให้โกรธ มีคนมายั่วให้เราโลภมีคนมาทำให้เราผิดหวัง อย่างเงี้ยครับ วิธีตะล่อมใจกลับมา อยากจะขอคำแนะนำจากท่านหน่อยเผื่อเป็นประโยชน์กับญาติโยมที่ คือถ้าเขามีกรรมฐานง่ายๆนะเช่นว่าอย่างเขาทำอานาปานสติเนี่ย ก็คือไปตั้งหลักที่อานาปานสติก่อนก็ได้ คืออันนี้อาจารย์รู้ใช่ไหมถ้าเขามีกรรมฐานอยู่เนี่ย กลับไปที่กรรมฐานก่อน เพราะว่ากำลังของเขาไม่พอ แต่ว่าถ้ากำลังของเขาพอเนี่ย พอความแรงของภาวะนั้นอ่ะ มันลดลงเขาเห็นเนี่ย แล้วเขาได้หลัก พอได้หลักก็เห็นเนี่ย อันนี้ก็เรียกว่าไม่ต้องหลบหรือไม่ต้องไปหาเรียกว่าคือหนีไปไหน ก็คือเผชิญหน้าตรงนั้นเลยคืออันนี้จะง่ายแล้วก็สั้นกว่า แต่ว่าถ้าไม่อาจทำได้ก็คือหลบไป เรียกว่าหลบไปตั้งหลักที่อานาปานสติก็ได้ หรือกรรมฐานอะไรก็ได้ ที่คุ้นเคยอ่ะ เพราะว่าถ้าคุ้นเคยแล้วก็ไปได้สามารถทำได้ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามีเรียกว่าในส่วนวิปัสสนาแรงเนี่ย วิปัสสนาแรงก็คือเห็นความจริงอยู่เนี่ย จะต่อให้หรือท้าให้หรือบอกให้หลบบางทีก็หลบไม่ได้ เพราะว่ามันยังชัดเจนอยู่ อย่างโยมท่านนั้นที่เล่าให้ฟัง บอกว่าหลบไปเลยหลบเข้าไปอาณาเลยหรือเรียกว่านำจิตหรือนำใจกลับสู่บ้านเลย เขาบอกว่าทำไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันสภาวะมันชัดเจนอยู่ ซึ่งเขาไม่รู้ว่าจริงๆอ่ะเขาไม่ต้องทำอะไรแค่รู้เฉยๆในอาการนั้นอ่ะพอรู้เฉยๆได้เนี่ย เขาสามารถที่จะยืนอยู่หรือว่ารู้อยู่กับความเป็นจริงนั้นได้ จนกระทั่งว่าเขาสามารถเรียกว่าเป็นอิสระคือจะเรียกว่าอิสระก็ได้ เพราะตอนนั้นไม่อิสระเพราะว่ามันไปคลุกอยู่กับความคิดหรือความโกรธนั้น แต่พอเขาได้หลักเขาจะเป็นอิสระคือแค่เป็นผู้รู้เป็นผู้เห็น เป็นผู้รู้เห็นตามความเป็นจริงนั้น ถ้าเห็นได้อย่างนี้เรียกว่าเขาสามารถอิสระขึ้นในฉับพลันตรงหน้านั้น เรียกว่าเป็นทางที่ว่าลัดสั้นไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลย ถ้าเห็นแล้วการต่อไปกิเลสก็ทำงานไม่ได้ หมายถึงว่าเล่นนานอย่างนี้ไม่ได้อีก เพราะว่าเขาเห็นแล้วว่ากิเลสไม่มีอิทธิพลเหนือกว่าจิตที่รู้เท่าทันคืออันนี้เป็นวิธี แต่ว่าลองดูว่าเขาใช้แบบไหนได้ ระหว่างไปตั้งหลักแล้วค่อยมารู้ต่ออย่างนี้ก็ได้ คืออันนี้อาจารย์ก็ใช้อยู่ แล้วก็อีกอย่างก็คือเผชิญหน้า เรียกว่าเกิดเขาเรียกว่าลบแบบเผชิญหน้ากับลบแบบกองโจรกองโจรก็คือต้องหลบแล้วค่อยโจมตีทีหลัง แต่ลบแบบเผชิญหน้าเนี่ย
ก็คือสามารถเผด็จศึกหรืออิสระได้ โดยถ้ารู้ชัดขึ้นมาสักคราหนึ่งว่ามันไม่มีเรามีแค่อาการที่ถูกรู้กับผู้ที่รู้ อาการที่ถูกรู้กับผู้ที่รู้เนี่ยไม่ได้เป็นเราเลย ก็เป็นความสงบตั้งมั่นขึ้นมาโดดเด่น แล้วก็เป็นอิสระขึ้นมาได้ในขณะจิตนั้น ซึ่งตรงนี้หลวงพ่อปราโมทย์บอกว่าเป็นผู้รู้ที่แข็งแรงขึ้นมา ซึ่งผู้รู้ที่แข็งแรงตรงเนี้ยก็คือเห็นหรือรู้เห็นอยู่กับความเป็นจริงไม่ได้หนีไปไหน ตรงนี้ก็จะทำให้เห็นได้ว่าทั้งสิ้นคืออะไร ถ้าเห็นได้เมื่อไหร่ก็จะอิสระได้ ครับ ก็ในยะก็คือว่าสมถะคู่กรรมฐานวิปัสสนาไปด้วยกัน ใช่ ไหมแบบนี้ ใช่ถูกแยกไม่ได้เลย เพราะว่า แยกไม่ได้ เราต้องเหยียบเราต้องมีกำลังสมาธิหนึ่งเพื่อที่จะดึงใจของเรากลับมาด้วยไม่นั้นบางทีมันไหลตามไปครับ ใช่คือ อันนั้น ที่ไหลเพราะว่ากำลังสมาธิไม่พอ ครับกำลังสมาธิไม่พอนะครับ ก็ แต่ว่าที่เคยสังเกตแนะนำอันนี้เผื่อเป็นประโยชน์กับที่ผู้ฟังนะครับ คือบางครั้งเนี่ยสิ่งภายนอกมันก็ช่วยดึงใจของเราออกจากเรื่องอารมณ์ที่เสียๆนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นก็บางครั้งการที่เราทำกิจกรรมภายนอกแล้วก็กำหนดไปด้วยเนี่ยกำหนดรู้นะปัจจุบันในกิจกรรมที่เราทำเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยรู้เท่าทันอารมณ์ที่ แทรกเข้ามาได้เร็วขึ้นเหมือนกันนั่นคือวิธีหนึ่งที่ฝึกนะคือหมายถึงว่าทุกกิจกรรมที่เราทำเนี่ยกำหนดรู้ตัวเราไปด้วย ก่อนที่เราจะมานั่งสมาธิหรือว่าก่อนที่เราจะเกิดอารมณ์ขึ้นมาสับพลันพวกนี้ที่เป็นอารมณ์ที่เราลบกับกิเลสนะใช่ไหมท่านอารมณ์ที่เราลบกับกิเลสเพราะว่ามันจะมาเป็นช่วงๆกิเลสมันมาเป็นช่วงๆถ้าเราสังเกตได้ อารมณ์เป็นก้อนเหมือนกับก้อนพลังงานด้านลบมาขวางทำให้เราเป็นสมาธิไม่ได้ทำให้เราเกิดอารมณ์ที่ดีๆก็ไม่ได้ แล้วก็อยู่กับปัจจุบันก็ไม่ได้ มันจะมีตัวขวางเป็นช่วงๆมา เพราะฉะนั้นการกำหนดสติส่วนหนึ่งก็คือกิจกรรมก็อย่าลืมกำหนดสติรู้ ปัจจุบันว่ากำลังทำอะไร แล้วก็ถ้ามันยังไม่นิ่ง ก็กลับไปใช้ฐานกายก่อน ให้เดินจงกรมสักหน่อย ถ้ายังไม่นิ่งอีกเราก็ใช้กรรมฐานอย่างที่ท่านพูด ก็เสริมกันเป็น3ขั้นตอนก่อนที่จะมาเป็นผู้รู้อยู่ณปัจจุบันก็กำลังของสมาธิมันเริ่มไต่ระดับเข้ามาจากหยาบมาหาละเอียด คือจากงานหยาบๆข้างนอก แล้วก็มาสู่งานภายในคืองานกรรมฐานที่เราฝึกกันเป็นประจำไม่ว่าเราจะใช้คำภาวนา หรือว่าใช้ลมหายใจก็ตาม หรือว่าใช้กรรมฐานแบบไหนตรงนั้นก็เป็นกำลังแห่งสมาธิที่จะช่วยดึงจิตเราส่วนหนึ่งทั้ง3ขั้นตอนนี้จะต้องฝึกไปพร้อมกันได้เป็นฐานที่จะทำให้เรากลับมาอย่างที่ท่านเป้าหมายสูงสุดที่ท่านอยากบอกก็คือ ตัดณปัจจุบันขณะนั้นเลยให้ได้ครับมันก็เป็นปลายทาง แต่3ขั้นตอนนั้นก็คือขั้นตอนของการฝึก ที่ฝึกพื้นฐานคือกำลังสมาธิและกำลังสติให้เพิ่มขึ้นเพื่อให้มีกำลังดึงใจออกจากอารมณ์ที่มันแทรกเข้ามา ซึ่งมันก็เป็นได้ตลอด เพราะเรายังเป็นผู้ฝึกอยู่ มันก็มีอาจจะมีอารมณ์แทรกมาแล้วเรารู้ไม่เท่าทันก็มี อันนี้โดยสรุปไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะที่แนะนำตามที่ว่ามานะครับก็ให้ลองตามเป็นไงบ้างท่านเป้าหมายบุญเลิศพอใช้ได้ไหม ก็สาธุเนาะคือถ้าเป็นอย่างนี้เรียกว่ามันก็มีหลักที่พอจะช่วยกันได้ คือไม่ได้ผิดนะ คืออย่างนี้ก็ไม่ได้ผิด เพราะนั้นการที่ง่ายก็คือพยายามจะเรียกว่าพยายามก็ได้ คือรู้อยู่กับความเป็นจริงอยู่บ่อยๆนั่นแหละก็คือเรียกว่าอยู่กับธรรมะเป็นนิสัยหรือเป็นปกติ เพราะว่า
คนโดยมากเนี่ย คนโดยมากก็ลืมตัว ลืมเนื้อลืมตัวภาษาของพระกรรมฐานเนี่ยลืมเนื้อลืมตัวก็คือลืมกายลืมจิตของตนคืออย่างเขามาปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยเขาก็หวังว่าค่อยมาเอาจริงเอาจังตอนเข้ากรรมฐาน แต่พอออกกรรมฐานหรือปิดคอร์สเนี่ยเขาก็ทิ้งกรรมฐานเสียตั้งแต่วันปิดคอร์สก็ว่าได้เพราะนั้นมันจะมีพลังที่จะช่วยก็ไม่ได้เพราะนั้นอย่างพระเนี่ยถ้าว่าไปก็อาจจะได้เปรียบตรงที่ว่ามีโอกาสทำวัดเช้าวัดเย็นได้มีโอกาสอยู่กับตนเองเป็นปกติทีนี้อย่างฆราวาสญาติโยมก็อาจจะมีโอกาสหลุดมากกว่ารู้มากกว่าอยู่กับความเป็นจริงเพราะนั้นมันก็ต้องช่วยกันถึงจะเรียกว่าไปได้เพราะนั้นในส่วนเหล่านี้ทั้งสิ้นตั้งแต่ถ้าเราเทียบเคียงตั้งแต่พระปัญญวคีทั้งห้าเนี่ยทำไมเขาถึงเข้าใจทำได้อย่างถือว่าอย่างไวก็คือไม่นานไม่น่าจะเกิน7 วันที่เข้าใจทำจนถึงที่สุดได้เพราะว่าเขาไม่ได้มีเรื่องราวอื่นคือมีเรื่องราวที่ประสงค์ก็คือความหลุดพ้นคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อคราวเป็นพระโพธิสัตว์ก็ถูกเรียกว่าถูกพยากรณ์ด้วยพราหมณ์ทีนี้พราหมณ์ที่อายุน้อยที่สุดก็คือโกณฑัญญพราหมณ์เพราะความมั่นใจตรงนี้ทำให้ท่านเรียกว่าไม่ลืมว่าเมื่อไหร่พระมหากษัตริย์ออกบวชก็ตนเองก็จะเรียกว่าออกบวชตามด้วยแต่พราหมณ์อีก7 ท่านเนี่ยได้ล่วงลับไปแล้วเพราะอายุมากกว่าแต่ว่าลูกก็ยังอยู่เพราะนั้นท่านก็ชวนลูกของพราหมณ์อีก7 ท่านเนี่ยมาเรียกว่าร่วมเดินทางหรือร่วมอุดมการณ์ด้วยแต่ว่าไม่ทั้งหมดก็ได้แค่4เพราะนั้นรวมแล้วก็เป็น5เรียกว่าปัญญวคีทั้ง5เป้าหมายมีอันเดียวก็คือความหลุดพ้นหรือวิโมกขธรรมซึ่งเป็นความประสงค์ของคนถือว่าสมัยนั้นที่มีปัญญาที่ไม่มุ่งเรื่องอื่นทีนี้เมื่อจิตมุ่งมั่นเช่นนี้ก็มีฐานมีกำลังไม่ได้พุ่งออกเรื่องอื่นไม่ได้มีหลายเรื่องมีเรื่องเดียวก็คือเรื่องที่จะทำอย่างไรถึงจะหลุดพ้นเพราะนั้นเป้าหมายของเขาก็คือถ้าพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือพระมหากษัตริย์ตอนนั้นได้ตรัสรู้อย่างถูกถ้วนดีแล้วเขาก็จะได้โอกาสในการฟังธรรมหรือโอกาสในการรู้แจ้งเห็นจริงตามด้วยจิตจึงไม่มีการไปเรื่องอื่นมีเรื่องเดียวที่อยู่ในหัวใจก็คือเรื่องของความหลุดพ้นเพราะนั้นในส่วนเหล่านี้เป็นการพอกพูนหรือสั่งสมที่ชื่อว่าเป็นส่วนของกรรมฐานจะเรียกว่าสมถกรรมฐานก็ได้เป็นกรรมฐานที่ตั้งไว้ในใจก็คือเรื่องเดียวก็คือเรื่องที่ประสงค์ก็คือความหลุดพ้นซึ่งถ้าใครมีลักษณะอย่างนี้จะเป็นพระก็ดีเป็นฆราวาสญาติโยมก็ตามมีจิตมุ่งมั่นอย่างนี้ไม่มีเรื่องอื่นไม่มีเรื่อง2 เรื่องมีเรื่องเดียวก็คือต้องการหลุดพ้นหรือต้องการสิ้นภพจบชาติในชาตินี้ต้องการพ้นทุกชาตินี้ถ้ามีอยู่อย่างเนี้ยเขาจะไม่มีความใฝ่ฝันเพราะนั้นการที่เป็นเช่นนี้เท่ากับมีฐานของกำลังสมาธิที่ช่วยอยู่เพราะนั้นการที่จะมีผู้รู้หรือมีผู้ที่เข้าใจธรรมะมาชี้เนี่ยโอกาสที่เขาจะเห็นก็เกิดขึ้นได้เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชี้ให้ปัญญวคีเห็นตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ดวงตาเห็นธรรมและต่อมาก็ได้เห็นถึงความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ทั้ง
พอเห็นถึงสมบูรณ์ที่สุดจิตก็ละอุปทานปล่อยวางความยึดติดแล้วก็จิตก็หลุดพ้นได้เพราะนั้นตรงนี้ถ้าว่าไปแล้วมันก็ต้องมีเหตุไม่ใช่จับพลัดจับผลูจะหลุดพ้นก็ไม่ได้มันต้องมีเหตุให้เป็นไปเช่นนี้ได้เพราะนั้นบุคคลจะทำงานหรือจะบวชเข้ามาถ้ามีจิตมีความตั้งใจเหมือนกันก็คือความหลุดพ้นเนี่ยก็คือไม่ยากที่จะเข้าใจธรรมะของพระพุทธเจ้าได้เพราะธรรมะของพระเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนเรียกว่าสามารถเห็นได้จะเห็นด้วยการที่ว่าโดยตนเองดำเนินตามหลักคำสอนหรือว่ามีผู้มาชี้ให้เห็นก็ได้ทั้งสองเพราะนั้นคือถ้ามีกรรมฐานอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ยากแต่ถ้าไม่มีกรรมฐานเลยไม่ได้ฝึกไว้เนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งแต่ว่าถ้าจิตมีความตั้งมั่นมุ่งหวังมีพระนิพพานหรือมีความพ้นทุกข์เป็นเป้าหมายเนี่ยเขาก็เรียกว่าไม่ไฟเฟหรือหลายทางจิตมีโปรแกรมจิตทางเดียวก็คือความหลุดพ้นนั้นจึงเป็นการง่ายที่จะเข้าใจธรรมของพระพุทธเจ้าได้เพราะว่าจิตไม่ได้ไปเรื่องอื่นไม่ได้สนใจเรื่องอื่นให้เสียเวลาถ้าเป็นเช่นนี้เรียกว่าจิตเป็นอันเดียวมีเรียกว่ามีนิพพานเป็นเป้าหมายที่ตั้งไว้เพราะนั้นตรงนี้เรียกว่าอุปสมนุสติมีความระลึกในส่วนของความสงบที่เป็นไปในส่วนของพระนิพพานตรงนี้ก็เรียกว่าสามารถนำไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ถ้าเป็นเช่นนี้เรียกว่าไม่หลงทิศหลงทางหรือยากหรือลำบากหรือเนิ่นช้าเพราะเหตุปัจจัยนั่นเองก็ที่อธิบายอาจจะยาวไปนิดหนึ่งแต่ให้เข้าใจว่าบางทีก็ไม่ใช่ว่าง่ายสำหรับคนทั่วไปแต่ว่าก็ไม่ใช่ยากสำหรับผู้มุ่งหวังเพราะนั้นถ้าผู้มุ่งหวังเนี่ยก็จะไม่ยากแต่ผู้ที่ไม่มุ่งหวังก็มันก็ตัดล่อมยากเหมือนกันเพราะว่ามันมีหลายเรื่องอยู่ในหัวใจแต่ว่าผู้ที่มีเรื่องเดียวก็คือทำอย่างไรถึงจะไม่เกิดอีกทำอย่างไรถึงจะพ้นทุกข์ทำอย่างไรถึงจะนิพพานในชาตินี้เนี่ยบุคคลเหล่านี้เรียกว่าไม่ยากและเป็นไปได้ด้วยไม่ใช่ว่าทำไมเขาบรรลุกันง่ายมันไม่ใช่ง่ายแต่เพราะว่าเขาสั่งสมเขามีเหตุปัจจัยมามันพอเพียงแล้วเกิดมาก็ไม่ได้เกิดมาเพื่ออื่นเกิดมาก็เพื่อเป้าหมายอันเดียวคือความหลุดพ้นเพราะนั้นก็สมควรแก่เหตุเพราะว่าบุคคลทั้งหลายมุ่งไปทางอื่นแต่บุคคลมีบุญเขาก็มุ่งทางหลุดพ้นเมื่อมีภารกิจก็ทำแต่หัวใจยังมีเป้าหมายอยู่เรียกว่าไม่ลืมเป้าหมายถ้าเป็นเช่นนี้ได้ก็ถือว่านั่นแหละเป็นฐานให้เป็นกำลังให้ถ้าเป็นเช่นนี้เรียกว่าไม่ต้องไปใช้กรรมฐานอื่นก็คือเดินเครื่องที่จะไปสู่ความหลุดพ้นได้เลยเพราะว่ามันมีความพรั่งพร้อมอยู่แล้วแต่ถ้าไม่เช่นนั้นก็ต้องอาศัยกรรมฐานอื่นมาช่วยอาศัยการก่อกำลังด้วยอะไรต่างๆมันก็ได้อยู่แต่ว่าอาจจะใช้เวลาแต่ถ้ามีหลักชัดเจนก็คือตั้งเป้าหมายไว้ชัดเจนแล้วว่าต้องการหลุดพ้นเป็นเรื่องสำคัญนอกเหนือจากนี้ไม่มีอะไรสำคัญยิ่งกว่าคือบุคคลเหล่านี้เรียกว่ามีโอกาสที่จะไปสู่ความหลุดพ้นได้ในชาตินี้นะไม่ใช่ว่าชาติไหนนะชาตินี้เลยในอัตภาพนี้
ก็คือในชีวิตนี้มีสิทธิ์ทุกคน เพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้สิทธิ์แก่ทุกคน ก็คือตราบใดที่เขาไม่ล้มเลิก เขาไม่ทิ้งเป้าหมายเนี่ยดำเนินถูกทางเรียกว่าถูกทางตรงนี้ก็คือถูกมรรคก็ย่อมมีโอกาสวิมุตติได้ ทุกคนจะเป็นใครก็ได้ เป็นฆราวาสญาติโยมก็ได้ เป็นเด็กก็ได้ เด็กก็คือตั้งแต่7 ขวบเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ได้ เป็นพระได้ เป็นชีได้ เป็นนักบวชได้ ไม่ใช่นักบวชได้ ทั้งสิ้นได้ทั้งหมดก็ประมาณนี้หนอท่านอื่นมีประเด็นหรือคำถามอื่นไหม่หนอ ถามได้ค่ะกราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ สาธุหนอ การที่พระอาจารย์เคยสอนว่า การที่เราจะรู้ธรรมได้เร็วได้เร็ว เหมือนกับเราหันมาดูจิตให้มากขึ้น เหมือนกับตอนนั้นพระอาจารย์บอกว่าเหมือนถ้าดูจิตเหมือนสตาร์ตตรง50ไปแล้ว แต่ถ้าดูกายก็เหมือนกับจาก1ใช่ไหมคะพระอาจารย์ แล้วทีนี้อย่างโยมก็ดูกายไปโดยการเดินตรงนี้เรียกว่าดูกายใช่ไหมคะดูลมหายใจหรือพองยุบก็ดูกายใช่ไหมคะพระอาจารย์หรือว่าดูเห็นรู้ในการเห็นได้ยินกลิ่นรสอย่างนี้ก็เรียกว่าดูกายใช่ไหมคะพระอาจารย์แล้วอย่างดูจิตตามที่โยมเข้าใจก็คือดูความสุขทุกข์ความเวทนาต่างๆดูเสียใจดีใจดูพวกโกรธความคิดอย่างเนี้ยค่ะอาจารย์แต่โยมอยากจะถามว่าเหมือนกับโยมอยากจะเน้นการมาดูจิตให้มากขึ้นกว่ากายแต่บางทีเหมือนกับเราก็มาอยู่ที่กายเสียเยอะกว่าที่จะอยู่ที่จิตอย่างนี้อะค่ะพระอาจารย์โยมจะขอวิธีที่หันมาดูจิตมากขึ้นนะคะพระอาจารย์แล้วค่ะ สาธุหนอ วันนี้ก็ได้สอบอารมณ์มีแม่โยคีท่านหนึ่งนะสภาวะทางกายเนี่ย ชัดเจนละเอียดมากทีนี้อาตมาถามว่า คือการรู้ละเอียดอย่างเนี้ยโยมได้รู้จิตไหมเขาก็บอกเขาเล่าตั้งแต่ต้นนะไม่ได้พูดถึงเรื่องจิตเลย ก็แสดงว่าเขาไม่ได้สังเกตจิต เพราะนั้นการไม่ได้สังเกตจิตเนี่ยคือเสียโอกาสเป็นอย่างมากเลย คือในส่วนของสติปัฏฐาน4เนี่ยกายเวทนาจิตธรรมต้องไปให้ครบทั้ง4เพราะว่าจริงๆมันไม่ได้เกิดหรือมีฐานเฉพาะฐานกายเท่านั้นขณะที่ดูกายก็เห็นเวทนาได้เห็นจิตได้เห็นธรรมได้ถ้าดูครบเครื่องอย่างนี้เรียกว่าเห็นไปพร้อมเพราะนั้นขณะที่เราดูกายเนี่ยหรือเห็นกายเนี่ยอาการทางกายถามว่าใครเห็นเราเคยสังเกตไหมว่าใครเห็นกายใครดูกายอยู่ถ้าเห็นได้อย่างนี้เรียกว่าไปเห็นอีกส่วนหนึ่งคือจิตด้วยแต่โดยมากถ้าเห็นกายก็คือถลำไปที่กายเลยลืมอะไรลืมจิตเพราะนั้นขณะตอนเนี้ยโยมอยู่กับอะไรตอนนี้เลยตอนนี้ขณะนี้โยมนั่งอยู่โยมก็หันมาดูกายที่นั่งค่ะหันมาดูกายที่นั่งก็ดูจิตไปด้วยจิตก็เป็นคนที่รู้ว่าเรานั่งเราจริงๆก็เห็นได้นะคะพระอาจารย์ใช่เพราะนั้นการเห็นเมื่อเห็นบ่อยๆเนี่ยเขาจะวางกายเพราะว่ากายมันก็แค่นั้น
เพราะเห็นอย่างไรมันก็กายมันก็มีความเปลี่ยนแปลงมีความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาคือเห็นอยู่บ่อยๆจนกระทั่งว่ามันไม่อยากเอาเรื่องกับกายแล้ว เพราะว่าแท้จริงแล้วปัญหาจริงๆไม่ได้อยู่ที่กายปัญหาจริงๆทั้งสิ้นก็คืออยู่ที่จิตเรียกว่ากิเลสก็เกิดที่จิตกิเลสดับไปก็ดับไปจากจิตเพราะนั้นการที่มาเอาใจใส่จิตก็จะเห็นได้ว่ากระบวนการทั้งสิ้นเกิดไปจากนี้คือขณะที่เห็นกายเนี่ยการไปเห็นกายก็เกิดไปจากจิตที่ไปเห็นแล้วเห็นเสร็จก็จบเพราะนั้นการที่เห็นความจริงแล้วความจริงนั้นก็สลายไปได้เนี่ยก็คือต้องเห็นที่จิตโดยท่องแท้ก็คือใครรู้สึกถ้าเราเห็นความรู้สึกเนี่ยก็จะเห็นว่าจิตเป็นผู้รู้สึกในส่วนของกายซึ่งจะเป็นอย่างไรจะเป็นลมหายใจเข้าออกหรืออาการพองอาการยุบหรืออาการนั่งอาการต่างๆของกายเนี่ยคือถ้าเรามุ่งไปทั้ง100%เนี่ยไปที่กายก็จะไม่เห็นในส่วนที่ความรู้สึกแต่ถ้าแบ่ง50-50ก็คือรู้กายด้วยมารู้ที่ความรู้สึกด้วยอันนี้เรียกว่ารู้ผู้รู้ไม่ใช่รู้แค่สิ่งที่ถูกรู้มารู้ผู้รู้การรู้ผู้รู้เนี่ยจะทำให้ไวขึ้นซึ่งเขาจะทิ้งกายเองเพราะว่าส่วนกายจะอย่างไรเสียน่ะคือมันไม่มีปัญหาอะไรแท้จริงส่วนกายเนี่ยที่เป็นปัญหาจริงๆก็คือส่วนจิตแล้วส่วนที่จะพัฒนาได้เรียกว่าพัฒนาที่จิตเพราะกายพัฒนาอย่างไรมันก็แตกดับอยู่ดีส่วนจิตพัฒนาได้เรียกว่าจิตตภาวนาเพราะนั้นถ้ามาเห็นความจริงของจิตเนี่ยมันจะไม่มีท่าทางไม่มีรูปแบบข้างนอกไม่มีรูปแบบไม่มีท่าทางจะอยู่ตรงไหนจะเป็นอย่างไรสามารถรู้ความรู้สึกได้ทั้งสิ้นเพราะนั้นเมื่อคุ้นเคยมากขึ้นก็จะทิ้งกายไปโดยอัตโนมัติแล้วก็มารู้อยู่เห็นอยู่กับความเป็นไปความรู้สึกซึ่งความรู้สึกตรงนี้ก็เรียกว่าอาการของจิตซึ่งเมื่อเห็นก็จะเห็นว่าจิตที่ไม่เป็นอะไรก็มีจิตที่แสดงอาการก็มีอันนี้เรียกว่าละเอียดขึ้นมาอีกละเอียดขึ้นมาจนกระทั่งว่ามันไม่ไปอยู่กับสิ่งที่กระเพื่อมหรือไหวขึ้นมาก็มาอยู่กับสิ่งที่ไม่กระเพื่อมหรือไม่ไหวเรียกว่าเป็นความสงบแล้วผลท้ายก็ถ้าเห็นความจริงมากขึ้นก็จะเห็นว่าสิ่งที่กระเพื่อมก็คืออาการของจิตสิ่งที่ไม่กระเพื่อมก็เป็นจิตดั้งเดิมทั้งสองอย่างก็ไม่อาจยึดอะไรได้ตอนนี้เราเห็นไหมตอนนี้เลยเราเห็นไหมตอนนี้เท่ากับลองทิ้งกายดูลองทิ้งกายลองคือไม่ใช่ทิ้งเหมือนกับเราดูกายที่นั่งเราก็รู้ว่าเรานั่งอยู่แล้วอย่างที่พระอาจารย์สอนต่อไปว่าเราดูกายบ่อยๆบ่อยๆแล้วเราก็เหมือนกับเรามาดูจิตมันก็จะเห็นจิตว่าตอนนี้จิตเรามันก็สบายจิตเราก็ปกติบ้างก็เหมือนกับหันมาดูจิตแบบนี้เหรอคะพระอาจารย์ถ้าจิตเราไม่เป็นอะไรหมายถึงจิตเราไม่ได้ฟุ้งหรือว่าไม่ได้คิดไม่ได้โกรธเราก็หันมาดูจิตที่ปกติใช่ไหมคะอาจารย์ตอนนี้เลยเป็นอย่างไรตอนนี้เลยใช่ตอนนี้เลยความรู้สึกก็ค่ะปกติอยู่ค่ะปกติคือเราเห็นอยู่ใช่ไหมค่ะแล้วใครพูดอยู่แล้วใครพูดอยู่แต่ว่ามีความกังวลเล็กๆว่าเราต้องคุยคือคุยกับพระอาจารย์โดยที่ว่าคือรับฟังพระอาจารย์นะคะตรงนี้กังวลเล็กๆอยู่ว่าเราก็อยากเข้าใจว่าการดูจิตที่เราไม่ต้องดูกายเยอะแล้วหันมาดูจิตเยอะ
อย่างเงี้ยกังวลเล็กๆว่าต้องการความเข้าใจ อยู่ค่ะพระอาจารย์ คือให้รู้โดยธรรมชาติได้ไหม โดยธรรมชาติตอนเนี้ย ตอนนี้คือกายก็รู้ได้ จิต ค่ะ ก็รู้ได้ กายรู้ได้ แต่ ต แต่ อนนี้จิต มันก็ ค่ะ ก็เป็นเครื่องรู้เป็นที่อาศัยระลึกเท่านั้น โดยไม่มีการยึดหรืออยากอะไรทั้งสิ้น เรียกว่าถ้าเธอเป็นผู้เรียกว่าวางโดยที่ว่ากายมีอยู่เวทนามีอยู่จิตมีอยู่ธรรมมีอยู่ก็เพียงเพื่อรู้เพียงเพื่ออาศัยระลึก เธอเป็นผู้อันตัณหา คือความทะยานอยากอันใด และก็ทิฏฐิความเห็นผิดไม่อาจเกิด เพราะนั้นเมื่อเห็นความจริงเช่นนี้ตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยแล้ว เพราะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้จะถือมั่นหรือเอาเรื่องอะไรกับทั้งหมดได้ไหม ไม่ได้ค่ะพระอาจารย์ ความจริงเราเห็นได้ตอนเนี้ย มันจะยึดอะไรได้จริงไหม หรือมีความมุ่งหมายคาดหวังว่าจะหลุดพ้นโยมที่โยมพยายามที่บอกว่าจะดูจิตเป้าหมายของโยมมี ก็คือความหลุดพ้นถูกไหม ค่ะ ถูกไหม ถูก แล้วขนาดรู้เสร็จเนี่ยมันเหลืออะไรแต่มาถาม ก็ไม่เหลืออะไรค่ะพระอาจารย์ แล้วจะเรียกว่าอะไร ไม่เหลืออะไร ก็เรียกว่า วิสังขารค่ะพระอาจารย์ แล้ว ตรงที่ไม่เหลื แล้ อ ว อะไร แล้วตรงที่ว่าอยากจะหลุดพ้นเนี่ย มันเป็นแค่ความคิดหรือเป็นความจริง คือตอนนี้ไม่มี ไม่มีหลุดพ้นแล้ว ตอนนั้นเป็นแค่ความคิด แต่ความจ แล้ ริ ว ง แล้วความหลุดพ้นเนี่ย ความหลุดพ้นเนี่ยจำเป็นต้องเรียกว่าต้องอยากหลุดพ้นไหม ไม่จำเป็นค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเรารู้ได้ขึ้นมาจริง ๆ มันก็ไม่มีความอยากที่จะหลุดพ้น ความอยากที่จะหลุดพ้นไม่มี จริงไม่จริง ค่ะ จริง ความไม่ จริง อยากที่จะไม่หลุดพ้นก็ไม่มี มันอยู่เหนือทุกสิ่งถูกไหม ถูกค่ะ ความอยากก็ไม่มี ความไม่อยากก็ไม่มี หรือความอยากที่จะให้เป็นอย่างใด หรือความอยากที่ไม่ให้เป็นอย่างไร มันก็ไม่มี มันก็แค่รู้อยู่กับความเป็นจริงเท่านั้น ค่ะพระอาจารย์ อย่างนี้โยมก็หันมาดูจิตบ่อยๆขึ้น ทีนี้อาตมาถามว่าโยมหันมาดูจิตบ่อยๆ เพื่ออะไร ก็เพื่อการฝึกนะคะ เพื่อการฝึกให้รู้ธรรมเร็ว แต่ฝึกก็ ฝึกเพื่อ มันก็ อะไร เป็น อาตมาถาม นั่นไง อาตมาถามว่าฝึก ฝึ เพื่อก อะไร มันก็เข้าไปลงที่การหลุดพ้นอีกอะฝึกเพื่อ คือ ให้ มันมี รู้ ตัว ธรรมเร็ว เพราะว่าโยมยัง คือ ต้องฝึกอยู่ค่ะพระอาจารย์ คือมันมีตัวตนที่จะเอาอะไรอยู่โยมรู้สึกได้ไหม รู้สึกได้ พอตอบพระอาจารย์อย่างนี้ก็รู้สึกได้ทันทีว่า ใช่ เรายังมีอะไรอยู่เล็กๆอยู่ที่ ใช่ ที่เป็นอยู่ค่ะ คือมันยังไม่เคลียร์ตรงที่ว่า ค่ะ ความจริงมันอยู่ตรงหน้า แต่โยมคิดว่ามันอยู่ข้างหน้า ใช่ค่ะ จริง คือ ๆ ควา ค ม วาม จริงมันอยู่กับปัจจุบันแล้ว มันอยู่กับปัจจุ ใช่ บันแล้วใช่ไหมคะอาจารย์ ใช่ แค่รู้กับปัจจุบัน รู้แล้วก็จบ รู้แล้วก็จบ แค่รู้ ตรงนั้นบางอารมณ์โยมก็เข้าใจนะคะพระอาจารย์ ก็เข้าใจ แต่บางอารมณ์มันก็ยังมีเหมือนกับตัวตนอยู่อะค่ะพระอาจารย์ เพราะฉะนั้นเราก็ดูความรู้สึกนั้นเอง อ๋อ คือมันไม่มีก็รู้ว่าไม่มี มี ค่ะ รู้ว่ามี คือไปตามอย่างอื่นไม่ได้ ก็คือรู้เห็นตามความเป็นจริง
ค่ะ เพราะนั้นมีก็รู้ว่ามี ไม่มีก็รู้ว่าไม่มี เพราะนั้นตรงเนี้ย มันไม่ต้องไปยุ่งกับกายแล้ว มันมาจัดการกับเรื่องของภารกิจ จิต ที่ใกล้ใกล้ใกล้ถึงที่สุดก็ว่าได้ ใกล้ถึงที่สุด ถ้าวางทุกเรื่องได้ก็สามารถที่จะไปถึงที่หมายได้ หรือจะเรียกว่าจบภารกิจก็ได้ ซึ่งการที่ว่าจบภารกิจก็เป็นคำสมมุติ อ่ะ จะถึงที่หมายก็เป็นคำสมมุติ เพราะว่าแท้จริงมันเรามองเห็นได้ว่าตรงหน้าเป็นอย่างไร ค่ะ ตอนเนี้ยเป็นอย่างไร ตอนนี้เฉย เฉยเฉย ๆ เฉย แล้วเฉยเฉยเนี่ย เฉยเฉยเนี่ย มีใครในเฉยบ้าง ๆ ไม่มีใครค่ะพระอาจารย์ ไม่มีใคร ไม่มีใคร แต่ถ้าเมื่อก่อนพระอาจารย์ถามว่าเฉย ๆ จะตอบว่าจิตเป็นผู้เฉย ๆ จิต แล้ว จะ ตอน ร นี้ ู้ แต่ตอนนี้เฉยมันไม่มีอะไรอะพระอาจารย์ เฉยก็ มั คือ ไม่ เฉ มีอะไร ย มันไม่ ค่ะ มีอะไร อือ ไม่มี มั ผู้ นไม่ เฉ มี ย อะไร แล้วก็ไม่มีอะไรที่บ่ง ใช ชี้ ว่า ่ เป็นอะไรเฉยเฉย เฉยเฉยก็ไม่ได้เป็นอะไร ใช่ค่ะพระอาจารย์ เฉย ๆ ก็ไม่เป็นอะไร แล้วโยม แต่ จะไป โยมบอกว่า โยมไม่ต้องไปดูกาย โยมจะพยายามดูจิต แล้วอาตมาถามว่าดูเพื่ออะไร? อ๋อ ก็เท่าที่ฟังเขาบอกว่า วัย สมัยนี้แล้วต้องหันมาดูจิตกันเยอ ก็ ะ ๆ เหมือนท่านอีกวก็รรคหนนึ่ั่งทนแี่หละ พูด อะไรอย่างเงี้ย คือดู แล้วโยมก็ จิต เอ๊ กันเดูยอ จิต ๆ ดู อา สังคมเมืองต้องดู หันมาดูจิตแล้วแบบว่า อะไรประมาณนี้ ก็ แล้วอาตมาถามว่า ดู จิต คืออันนี้หลวงพ่อปราโมทย์ จะพูดบ่อย เพราะคนเมโยือมง จะไม่เอ่ยชื่อท่าน คนเมือ คง ่ะ หรือว่าคนทำงานโดยมากก็จะมีความคิด หรือว่าชัดเจนใน เย เรื่องอะ ของจิต ท่านก็ใเลช่ ย คือให้แนว และแนวเนี้ย อืม ปัจจุบันก็ใช้แพร่หลาย และถือว่าเป็นหลักปฏิบัติที่รัดด้วย ใช่ทีค่นี้ะ อาตมาถามว่า คือที่โยมรู้อะ ตอนเนี้ยที่สภาวะที่รู้อะ โยมรู้อยู่เช่นนี้ถูกไหม? ค่ะ และโยมจำเป็นต้องละจากกายไหม? ที่รู้ความจริงเนี้ย อ๋อ ไม่ต้องละ แล้วโยมต้องพยายามที่จะดูไหม? ไม่ต้อง มันเป็นเอง มันเป็นเอง เพราะว่าโยมได้ก้าวมาในส่วนของขั้นที่รู้เห็นในส่วนของจิต เพราะนั้นมันไม่ต้องพยายาม แล้ว อืม ไม่ ค่ะ ไม่พยายามแล้วจะเป็นอย่างไร? แล้วเป้าหมายที่ว่าจะดูจิตเพื่ออะไร? โยมตอบตัวเองว่าเพื่ออะไร? เพื่อให้รู้ ธรรม ให้รู้ธรรมเร็ว เพื่อให้รู้ธรรมได้เร็วอเพืะ่อค่ะ ให้รู้ธรรมเร็ว แล้วธรรใมชที่ว่า่ คืออะไร? ธรรมที่ว่าคืออะไร? ก็ความรู้สึกโยมว่า ถ้าเราหันมาดูจิตเร็ว เราก็อะไรมากระทบ ส่วนมากก็มาทางจิตทั้งนั้น อะไรที่เกิดขึ้นกับตัวเรา เราก็ทางจิตเท่านั้น ถ้าเรารู้เร็วมันก็ตัดได้เร็ว โดยที่เราไม่ไปปะทะกับคนอื่น เพื่อเอามาใช้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยค่ะพระอาจารย์ แต่พอเรา แล้วตอรนู้เนเีข้้าย ไปเรื่อย ๆ รู้กายได้เรื่อย ๆ รู้กายมากขึ้น ๆ จิตมันก็ได้ของมันเองเหมือนกัน ว่าสมมุติว่ามีอะไรเกิดขึ้น อะไรอย่างเงี้ย มันก็ เราก็เฉย ๆ มากกว่าที่จะไปกระทบกับคนใกล้เคียง ค่ะพระอาจารย์ แล้วนั่นแหลถ้ะ า ไอ้ความปรารถนาของโยมอะ ที่อาตมาถามว่า โยมดูเพื่ออะไร? ดูเพื่ออะไร ก็อย่างที่บอกพระอาจารย์ แต่ตอนนี้โยมก็เข้าใจแล้ว พอพระอาจารย์พูด
พูดอย่างนี้โยมก็เข้าใจว่าการดูกาย ก็ในเมื่อกายปรากฏก็ดูไป จิตปรากฏก็ดูไป แค่นั้น อืม ค่ะ แล้ว พระอา จะ จารย์ เอาอะไรได้ไหม จะเอาอะไรได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าทั้งหมดน่ะเป้าหมายเพื่อปล่อยวางถูกไหม ใช่ค่ะพระอาจารย์ ปล่อยวาง แต่ว่าความหมายที่ว่าปล่อยวางเนี่ย ก็ไม่ได้มีใครปล่อยวาง เพราะว่าผลสุดท้ายการเห็นความจริงก็คือไม่ได้ยึดอะไร เพราะว่ามันยึดอะไรไม่ได้ อ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วเมื่อยึดไม่ได้หรือไม่ได้ยึดเนี่ย จะมีการปล่อยวางไหม ไม่ได้ค่ะพระอาจารย์ เพราะนั้นความเหนือทุกสิ่งก็คือไม่ได้ปล่อย และไม่ได้วาง ไม่ได้จบ ไม่ได้อะไรสักอย่างเนี่ยนั่นก็เรียกว่าที่สุด ที่สุดก็คือไม่ได้มีอะไรเหมือนที่เราคิดสักอย่าง ใช่ คือเราคิดว่า ไม่ อย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องอย่างโน้นน่าจะอย่างนั้นต้องปฏิบัติให้ละตัวตนให้สิ้น หรือละกิเลสให้หมดถึงจะถึงพระนิพพานทั้งสิ้น มันแค่ความคิด อืม อาต จริง มา ๆ ถามนะ ค่ะ จิตที่เฉยๆเนี่ย มันได้ละอะไรไหม หรือมีอะไรไหมที่จะไปละ ไม่มีค่ะ ก็นั่นแหละความจริงมันเป็นอยู่แล้ว มันปรากฏ คือ อยู่ ไม่ได้ แล้ว มีอะไร ไม่ได้มีอะไรที่ต้องละ ไม่มีอะไรที่ต้องอะไร มีอะไรที่ต้องถึง ก็คือบรรลุอ่ะ มีอะไรต้องบรรลุ อันนี้คือจิตที่เฉยๆ มันก็ไม่มีอะไร ถ้าเป็นจิตที่ดีใจ ปลื้มใจ ก็เหมือนกัน เพียงแต่เข้าไปรู้ให้ทัน แค่นั้นก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน ใช่ไหมคะพระอาจารย์? คือในจิตที่ดีใจเนี่ย เราไปละเขาได้ไหม? ไม่ คือเราได้แค่รู้ ค่ะ เราละไม่ได้ ที่ มันก็ จิตที่เฉยๆอะ เราไปรักษาได้ไหม? ก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะ แล้วทำอะไรได้? อ๋อ ทำอะไรไม่ได้เลย ยอมรับไหม? เพียงแค่รู้ ยอมรับแล้ว ยอม ค่ะ รับไหม? ยอมรับเจ้าค่ะ อ้าว มันทำอะไรไม่ได้ สักอย่างหนึ่ง ทำอะไรไม่ได้เลย ค่ะ ก็กลับมาสงสัยอีกนิดหนึ่งพระอาจารย์ ดูรูปกาย ดูกายที่นั่ง พอดูกายที่นั่ง ก็รู้ว่ากายที่นั่ง คือเหมือนกับพระอาจารย์บอก ไม่ต้องไปรู้ แต่บางทีเหมือนกับ ให้เห็นตัวรู้ด้วยว่า มีจิตที่รู้กายที่นั่ง แต่จริง ๆ ไม่ต้องเห็นจิตที่ไปรู้กายที่นั่ง ใช่ไหมคะพระอาจารย์? คือแล้วแต่ คือแล้ว ค่ะ แต่ว่าเขาเห็นก็ได้ ไม่เห็นก็ได้ อ๋อ เขาเห็นก็เห็นกายที่นั่ง เห็นจิตไปด้วยก็ได้ ไม่เห็นก็ได้ ค่ะ ค่ะ เข้าใจค่ะอาจารย์ สาธุ พระอาจารย์มาที่ 02 เหรอคะ? เจริญพรหนอ ค่ะ พอดีโยมมาที่ใต้น่ะค่ะ มาดูแลแม่ที่ต่างจังหวัด เลยไม่ได้อยู่กรุงเทพ เลยไม่ได้ไปกราบ